สวัสดีครับผมเอ็ดแคมป์ซาฟารีครับวันนี้ผมจะพามาเปิดงานนะครับแม็กคอร์สกับแคมป์ซาฟารีนี่เราเป็น VP นะฮะเข้ามาก่อนเลยจากทางเข้านะครับก็จะมีรถโชว์เป็นรถที่จะต้องไว้ลากนะฮะก็ลากรถพ่วงรถบ้านไปนี่กำลังเทรนดูเทรนแคมปิ้งดิดูยี่ห้อนี้นะครับโอ้โหสโกมาดี้นะครับดูเทรนเขาโอ้โหดูยางหนามดูมีกระเป๋านะฮะหน้าเที่ยวมากเทรนแคมปิ้งรู้สึกว่ามาแรงนะครับอยากรู้ราคามันก็เท่าไหร่อันนี้ดูผู้ดีหน่อยใส่สูตรขับเนาะหน้าใช้นะฮะโอ้โหนี่รถสวยๆกันเลยโอ้โหตัวนี้นะครับรถในฝันผมอีก1คัน Land Rover Defender เป็นรุ่นใหม่นะฮะขับดีไม่ต้องกลัวเสียแน่นอนสวยมากเดี๋ยวมาดูช็อปนี่ดีกว่าในช็อปเนี่ยเป็นเกี่ยวของไลท์เทมของทางแคมป์ซาฟารีได้ออกแบบร่วมกับ Macอยู่ช็อปญี่ปุ่นที่ตัวเอกของเขาเลยวันนี้นี่เก้าอี้นะครับเขาเปิดตัวเป็นเก้าอี้ที่เขาทำส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋านะครับผ้าดีนะครับผ้าแคนวาสนะครับพวกเอ็กกับแคมป์ซาฟารีมีผ้าพันคอเขาถุงใส่ที่เขาเอามาให้นะครับนี่ดูแพ็กเกจน่ารักมากสิ่งที่สำคัญไฮไลท์งานนี้นะครับเจ้าของเขาบอกว่าเขาเป็นคนออกแบบเองกับศิลปินคนหนึ่งในเมืองไทยเป็นเสื้อ Mac X กับแคมป์ซาฟารีอันนี้จะมีจำหน่ายในเมืองไทยและญี่ปุ่นและมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็จะมี2ลายนะครับก็ได้นะครับว่า Mac X กับแคมป์นะครับก็งานไทยได้ส่งออกนอกบ้างนะครับอันนี้เป็นแบรนด์คนไทยส่วนทางแม็กเนี่ยเขาก็เก่งผ้ายีนอยู่แล้วนะกางเกงยีนหลายๆอย่างก็ไม่พ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับส่วนมากเขาเน้นอุปกรณ์แคมปิ้งเป็นหลักมีห้องแต่งตัวนะครับกระเป๋านะฮะเสื้อผ้าผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าชอบแวะมาเยี่ยมชมช็อปได้นะครับตัวนี้ถ้าผมเห็นในเว็บไซต์เนี่ย 20,000 กว่าตัวนี้ 4-5 หมื่นไม่อยู่นะครับอันนี้ต้องประมูลอย่างเดียวไม่มีขายพี่สมศักดิ์ครับสวัสดีครับโอ้โหไม่เจอกันนานเลยพี่ถ้าจะคุยเรื่องพี่สมศักดิ์เนี่ยต้องขอไปทำอีก EP หนึ่งแต่วันนี้เราจะคุยคร่าวเราประกอบรถมอเตอร์โฮมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 16,000 คันที่เมืองไทยเนี่ยเราใช้คำว่า MHC Thailand หรือ Motorhome and Camping Car นะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราใช้คำว่า Vantech เราเป็นหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นที่ทำรถมอเตอร์โฮมที่ขายในประเทศเยอะซึ่งประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเราได้รถ Toyota Revo Rocco ตัวท็อปนะครับก็ได้มือของพี่เอ็กมาช่วยกับลูกสาวนะครับช่วยกันปรุงแต่งรถคันนี้ออกมาเป็นแบบนี้พี่สมศักดิ์เป็นผู้ผลิตนะฮะรถมอเตอร์โฮมถ้าผมว่าอันดับต้นๆประเทศไทยจะเปิดให้ในงานมอเตอร์โชว์แอบกระซิบนิดนึงในงานมอเตอร์โชว์มีของดีนะครับตัว Fordโอ้โหนี่ขนลุกเลยพูดแล้วขนลุกเลยเดี๋ยวอย่างงี้พี่สมศักดิ์เดี๋ยวเราเจอกันในงานปาร์ตี้ได้นะครับพี่ขอบพระคุณครับพี่สมศักดิ์ครับขอบคุณครับนี่เขาติดสินบนเรามาเราต้องไปทำให้เขาแคมป์ซาฟารีเอ็กทุกอย่างเอ็กยังน้ำอ้อยเอางี้ว่ามันไม่ใช่น้ำอ้อยธรรมดามันออกเปรี้ยวด้วยแสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนคุณก้านนะครับคุณก้านที่เป็นผู้บริหารที่นี่นะครับขออนุญาตแนะนำตัวเลยครับคนกล้าคืนถิ่นครับวิสาหกิจเพื่อสังคมครับผมเราพัฒนาแปลงนี้เพื่อให้เป็นต้นแบบของการทำเกษตรอินทรีย์ครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของปัจจัยการผลิตที่เราจะลดเรื่องของต้นทุนแล้วก็ทำให้คนได้ทานแล้วสุขภาพดีไปด้วยครับเมื่อกี้กินไปรู้สึกว่าเปรี้ยวอันนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อยผสมมะกรูดครับโอ้โหว่าแล้วเชียวนะมันใส่มะนาวอาจจะแหลมแต่ใส่มะกรูดนี่มันรู้สึกว่ามันเฮิร์บขึ้นนี่บริษัทอะไรครับเบสเวย์กับแคมอาร์ตค่ะขายอะไรครับเนี่ยขายที่นอนเบสเวย์ขายที่นอนนี่เป็นที่นอนเป่าลมใช่ปะพี่ใช้อยู่แล้วลองนอนดิมันนอนสบายจริงปะโอ้โหน่ารักมากบอกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิจากกี่บาทเนี่ยแสดงว่าเจ้าของรวยมากรถคันนี้ผ่านไปเขาก็จะมีในงานเหมือนเรามางานเที่ยวญี่ปุ่นเลยอ่ะเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะดูดิเขาดิสเพย์สวัสดีครับผมน้องครับผมเจ้าของร้าน29 Fast Store ครับเป็นร้านเกี่ยวกับตะเกียงเก่าครับผมแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับการซ่อมดูแลตะเกียงครบ One Stop Service ที่นี่ที่เดียวครับผมร้านนี้ตอนกลางวันเป็นตะเกียงตอนคืนเป็นร้านเหล้าเดี๋ยวเดินมาดีกว่าตามทางมาจากบริษัทแม็กเหรอครับใช่แล้วค่ะแต่งตัวดูแคมปิ้งมากนี่แนวแบบตามธีมเลยค่ะสวัสดีครับคุณลุงคนนี้คือศิลปินที่ผมบอกอะที่คนออกแบบเสื้อนะคุณลุงนะสวัสดีครับ
นี่ดูดิเดินไปนี่ไม่ได้นัดหมายนี่คนดัง วันนี้ JPEG เอาแอร์มาร่วมงานด้วยพี่ ใครมาร่วมงานเนี่ยเขาแจกฟรีนี่พูดมา ใช่ครับ ใจถึงมาก แอร์ 9,000 BTU 1 ตัวนะ แล้วก็ เดี๋ยววันหลัง พัดลม จะ 20 ขออนุญาต นิ้ว ไปสัมภาษณ์นะครับ ได้ครับยิ นี่ น ประ ดี สบความ ครับ สำเร็จมากเคยร่วมงานกับเขาแล้ว ครับ เขาว่าขายดีมาก ค ข รับ อบคุณนะครับน้อง ขอบคุณ เดี๋ยว ครับ ตอนเย็นปาร์ตี้กัน เชิญกัน สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับพี่เอพี่เอทำอาชีพอะไรเนี่ยถึงมีรถอย่างเงี้ยเขาถาม ผมทำโรงงาน โรงงานเกี่ยวอะไรพี่ โรงงานเกี่ยวกับพวกระบบกำจัดฝุ่นในโรงงานอุตสาหกรรม อ๋อ ครับ ผม ยิน ช ดี อบ ครับ พี่ดูของจริง นะครับสวยหรูพี่ ครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันนะพี่เดี๋ยวนี่เศรษฐีนะครับเขาเรียกวัชรพลดูรถเขาต้องคนใจร่างจริงหัวเดียวราคาเท่าไหร่เอาเจ้าของพูดเอง 3,200,000เกี่ยวกับกระบะที่เปลี่ยนมาใหม่นะ ไม่รวมกันปะ ไม่เป็นของอุปกรณ์ไม่เกี่ยวทุกอย่าง ดูเลยเก้าอี้ลิมิเต็ดเลยโอ้โหทุกอย่างน่ารักมากพี่ก็น่ารักมากโอ้โหนี่ผมเป็นแฟนมันธุ์แท้เขาเลย ผมชื่อบอยนะครับแคมป์อโฮลิกครับ อันนี้ก็ไม่กี่ตังค์เองร้านน้องบอยขายไม่แพง ประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000นะครับไม่แพงมากนะครับใครจะซื้อก็ซื้อนะครับอันนี้ค้อนกี่บาท 7,000 ต้นๆครับ 7,000 7,000นะครับเดี๋ยวหลังเราต้องทำ EP เขาว่ามันแพงเพราะอะไรคุณลุงสวัสดีครับคุณลุงโอ้โหนี่เจอลุงสองนี่คือตำนานเลยจริงๆอย่างพี่สองเนี่ยถ้าใครพี่สองกางเต็นท์ทุกคนจะมาหาพี่สองคนเดียว ไม่ใช่มาดูการกางเต็นท์มากินอาหาร เดี๋ยวค่ อร่อยมากครับ อร่อยขึ้นตาอย่างนี้เลยเนาะ เห็นไหมวันนี้พี่สองดูขนของมาดิเต็มหมดยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาคุยพี่สองใน EP เต็มโอ้โหนี่ญี่ปุ่นนี่มันเมืองญี่ปุ่นชัดๆเดี๋ยวผมไปขยับรถผมก่อน จริงๆเขาบอกรถในฝันนะครับไม่มีตังค์ซื้อ แต่พี่ระวังทำหัวไม้พี่หล่นเศษรถเขานะ โอ้โหเป็นลมเลยยืนไกลๆก่อนดีกว่าใช่เขาอาจจะมีเป็นคาเฟ่เป็นอะไรเงี้ยผมดูแล้วเขาน่าจะให้เช่าสถานที่มากกว่ามันเป็น3 มิติลอยขึ้นมาลอยจริงป่ะลองดูบูธอาหารกำลังตั้งเลยนะฮะมีขนมหวานมีเกี๊ยวโอ้โหนี่เชฟมาจากบริษัทอะไรครับเนี่ยสมายฮาร์ดฟู้ดนะครับนี่ส้มตำบอกว่าเด็ดมากเดี๋ยวแม่ค้ากำลังมาสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับพี่เยยบอกเขาติดรายการอยู่ไม่เป็นไรล้อเล่นอันนี้สื่อมวลชนนะครับบรรยากาศเป็นไงพี่บรรยากาศเป็นไงครับ ชิลมากเลยไม่นึกว่าจะมีแบบนี้ในกรุงเทพครับ จริงเหรอครับ ครับผม โอ้โห เหมือนกับออกไปต่างจังหวัดเลยครับ ลองเดินดูงานเล่นนะครับพี่ขอบพระคุณครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับเราเจอประธานบริษัทกรรมการแคมป์อาร์ตแล้วโอ้โหประธานบอสประธานใหญ่นะครับ ค่ะสวัสดีค่ะ บอสไม่รู้จะพูดอะไรอิ่มเอิบใจเบิร์ด อิ่มใจ อิ่มใจนี่เมื่อกี้เจ้าของงานลัมโบของเขา เราไปแอบเล่นเขามา ให้ดูทั้งหมดเลย ที่นี่คือกรุงเทพธรรมชาติล้วนๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในงานว่าจะสนุกแค่ไหนครับในวันสำคัญวันนี้นะครับแคมป์ซาฟารีก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับที่สำคัญก็คือพร้อมที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่จะมาพักผ่อนนะครับอวยพรนะครับให้แคมป์ซาฟารีนะมีความรุ่งเรืองเป็นที่รักและก็เป็นที่สนใจแล้วก็เป็นที่พักผ่อน และเป็นทางเลือกของพี่น้องประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติที่จะมาแสวงหาความสุขในที่แคมป์ซาฟารีนะครับก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีครับ
เลิกงามยามดีฝนโปรยลงมาหน่อยเหมือนน้ำมนต์ก็ขอให้แคมปิ้งของเอ็ดดี้และก็หลานๆที่รักทุกคนมีความก้าวหน้าความเจริญขอเปิดแคมปิ้งณบัดนี้ครับ คนนี้นะครับผมคุ้นหน้าเขามาก คนนี้เขาใส่แคมปิ้งเป็นนักร้องในศิลปินดวงใจของผมเป็นเกียรติมากนะครับที่พี่เป๊กเข้ามางานนี้ ยินดีกับแคมป์ซาฟารีด้วยครับก็คือเราเนี่ยได้มาแคมป์ซาฟารีตั้งแต่หลายเดือนมากก่อนหน้านี้เพราะว่าได้มาจัดคอนเสิร์ตที่นี่นะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็พี่เอ็ดเคยพาขับเรือล่องไปแล้วก็ล่องกลับมา เคยมาเล่นคอนเสิร์ตนะครับที่นี่นะครับ ยินดีมากครับยินดีกับแคมป์ซาฟารีด้วยครับที่โอ้โหได้เปิดเป็นทางการแล้วก็ยินดีกับคนที่รักการแคมปิ้งด้วยที่จะได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับการแคมปิ้งแบบโอ้โหผมบอกเลยไม่มีในเมืองไทยแน่นอนที่นี่ในที่สุดก็เปิดเป็นทางการแล้วนะครับอยากให้ทุกคนนะครับแบบได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นป่าเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเบลนกันตรงกลางระหว่างความสะดวกสบายกับธรรมชาติให้อยู่ด้วยกันได้อย่าลืมนะครับคนไม่ใช่หุ่นยนต์คนคือธรรมชาติกลับมาอยู่กับธรรมชาติบ้างก็ขอแสดงความยินดีกับแคมป์ซาฟารีด้วยว่าขอให้แคมป์ซาฟารีเนี่ยเป็นแคมป์ที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีคนเข้ามาใช้บริการเยอะๆที่สำคัญก็คือแคมป์ซาฟารีเนี่ยจะมีในเรื่องของอุปกรณ์ที่มันหายากในโลกเนี่ยที่เกี่ยวกับการตั้งแคมป์เนี่ยที่นี่จะมีหมดช่างไปสรรหามาคุณเอเขาเก่งเขาไปสรรหาอุปกรณ์ที่หายากในโลกนี้ในการแคมปิ้งวันก่อนไปจับอยู่ชิ้นหนึ่งตกใจเลยเห็นแบบว่าโอ้โหมีแบบเก้าอี้ตัวละ 50,000 อย่างเงี้ยแบบ Limited Edition ของ Limited อยู่ที่นี่หมดอยากเห็นอุปกรณ์แคมป์ที่เป็น Limited มาที่แคมป์ซาฟารีนะฮะหรือว่าอยากมาพักผ่อนอยากมาจัดอีเวนต์อะไรต่างๆก็มาได้ที่แคมป์ซาฟารียินดีต้อนรับครับขอให้แคมป์ซาฟารีเจริญรุ่งเรืองครับเฉลยเลยทำไมถึงมี S ในวันนี้ไม่มี2คือไม่มี S นี่คืออาจารย์ที่ถูกต้องนี่คือคนนี้นะครับผมขออวยพรเนาะอวยพรเรื่องลานของแคมป์ซาฟารีครับตั้งแต่วันแรกเลยผมก็จะกับคุณเอ็กก็คือคุยกันตลอดแล้วครับว่าจะต้องทำร้านตรงนู้นทำร้านตรงนี้ก็ปรึกษาคุยกันตลอดก็ให้คำปรึกษาก็เพื่อนกันขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ชอบก็ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจตรงนี้เนาะที่เราพูดไปทั้งหมดแล้ววันหนึ่งเราต้องทำ EP กับน้องๆพวกนี้นะครับเราอยากให้ทุกคนเล่นเนี่ยให้ถูกทางให้ไปให้ถูกประเด็นนะครับว่าจะเล่นยังไงผมเองคนที่เล่นผิดเล่นถูกมาผมไม่อยากให้คนที่อยากเล่นแคมปิ้งเนี่ยอ้อมนะครับผมอยากให้เจอตัวจริงและเราจะได้สู้กับต่างชาติได้นะครับอีกคนหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยผมหัดเล่นนี่คุณอีฟปิโตแม็กยินดีกับPS แล้วก็ทีมงานซาฟารีทุกท่านนะครับที่จริงทุกคนรอวันนี้มานานแล้วนะขอบคุณ PS มากครับที่ให้การสนับสนุนเปโตรแม็กหวังว่าในอนาคตเราจะเติบโตไปด้วยกันครับอยากให้พี่ขายให้ทะลุเป้าของพี่นะครับผมแล้วก็ขอให้พี่เอาของแปลกมาขายผมอีกของแปลกที่คืออะไรของแปลกไม่ใช่ดิของแปลกแรไอเทมของพี่ที่แบบที่อื่นเขาหากันไม่ได้หรือว่าในเว็บญี่ปุ่นแล้วก็ในไทยเนี่ยหากันไม่ได้ทุกทีแล้วพี่เป็นคนเดียวที่มีแล้วก็กักตุนแล้วก็ผมชอบแอบไปดูในสตอร์ของพี่เนี่ยต้องมีใช่ไหมแต่ละอย่างเซ็งของไม่ต้องมีนี่คนที่เด็ดอยู่นี่ได้แต่เดินเฉียดไปแล้วเขาพยายามแบบว่าพรีเซนต์เรานะว่าแบบนี่มันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงอย่าลืมกดช่อง Subscribe แคมป์ซาฟารีนะครับตอนนี้หมดแรงแล้วครับไม่มีเสียงนะครับขอบคุณครับ